โอเคเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนทุกท่านนะครับอยู่กับช่างคม Power Sing นะครับเนาะก็วันนี้พามาสอนวิธีและก็แนะนำการอัปเกรดตู้ลำโพงบลูทูธของเรานะครับผมซึ่งตู้ตัวเนี้ยลูกค้าส่งมาให้ผมเช็คแล้วก็อัปเกรดนะครับซึ่งอาการก่อนที่จะสรุปตกลงกันทำเนี่ยลูกค้าเอาไปเปิดแล้วน้ำมันเข้าตรงวัดแบตตรงนี้ทำให้มันไล่ลงไปช็อตที่ power ด้วยนะครับ power ก็พังนะครับแล้วก็ลูกค้าบอกว่าเสียงมันไม่ค่อยดีแหลมไม่ใสกลางไม่ชัดไม่พุ่งนะครับผมโอเคก็เบื้องต้นอุปกรณ์ครับแล้วก็ของที่ต้องเปลี่ยนต่างๆในส่วนของชุดเก่านะครับที่ลูกค้าเอามาจะเป็นตัวนี้นะครับซึ่ง power เนี่ยจะเป็นตัวนี้นะครับ TB21 นะครับตัวนี้ลองเปิดดูแล้วน่าจะช็อตนะครับเปิดสวิตช์ปุ๊บเสียงชัวอะไรประมาณนี้เลยครับเสียงซ่าออกลำโพงแล้วก็เชื่อมต่อได้แต่ว่าเล่นเพลงไม่ได้นะครับเสียงแตกเสียงผ่าน่าจะเกิดจากช็อตนะครับตัวนี้อันนี้ของเดิมนะของเดิมนะครับแล้วก็ดอกเสียงกลางนี่จะเป็น4นิ้ว30วัตต์ดอกคอล่าดอกละ4โอห์มนะครับซึ่งเขาต่อลงที่2โอห์มนะครับซึ่งมันก็ไม่เหมาะสมกับ power amp ที่ใช้นะครับเขาต่อจากร้านเดิมมานะลูกค้าซื้อมานะครับก็อันนี้ก็ต่อลงที่2โอห์มนะครับเพราะว่าเขาขนานที่ดอกนะครับทำให้4โอห์ม4โอห์มลง2โอห์มนะครับซึ่งมันต่ำเกินไปนะครับมีผลทำให้ดอกเสียแล้วก็ดอกช็อตได้ครับซึ่ง TB21 มันต่อได้ข้างซ้ายขวาข้างละแค่4โอห์มนะครับอันนี้คือ1ปัญหานะครับ4ดอกเนาะต่อไปก็จะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ตัวเดิมจะเป็น 6S 6 แอมป์ BMS 20 แอมป์นะครับของมาตรฐานทั่วไปของ No Name นะครับทรงนี้นะครับ 6S 6 แอมป์นะครับแล้วก็ในส่วนของดอกลำโพงซับตัวนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันเป็นของ HK หรือเปล่าหรือ LG เพราะว่าเป็นแม่เหล็กสีดำเงาเลยครับไม่รู้ว่าพ่นสีกันเองหรือว่ามาจากโรงงานนะครับไว้เดี่ยวกำลังขับของดอกลำโพงวัตต์แม็กน่าจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน150วัตต์นะครับตัวนี้ก็ให้เปลี่ยนออกนะครับในส่วนของดอกลำโพงในส่วนของตู้นะครับด้านหลังก็จะมีสเตปอัพ 1,200 วัตต์1ตัวนะครับแล้วก็ชุดเพจไม่มีคาราโอเกะชุดเพจธรรมดาสวิตช์คันโยกจอวัดแบต LED แล้วก็มี LED โชว์ในตัวนะครับซึ่งชุดเพจยังใช้ของเดิมอยู่กับสเตปอัพยังใช้ของเดิมแล้วก็เซตตั้งไฟใหม่นะครับด้านหน้าก็จะทรงนี้นะเพื่อนโอเคนะครับต่อไปมาดูส่วนอุปกรณ์ที่เราจะเซตระบบใหม่ให้นะครับซึ่งต้องดูก่อนว่าดอกลำโพงที่เราจะเอามาแทนตัวเนี้ยช่องที่เขาเจาะมาช่องดอกลำโพงเนี่ยขนาดความกว้างเท่าไหร่ดอกใหม่ที่เราจะใส่เราจะซื้อดอกไหนนะครับซึ่งผมก็ประเมินดูแล้วสำหรับการนำดอกใหม่มานะครับโครงตัวนี้ที่เขาใส่เดิมมาเป็นแบบนี้นะครับก็วิเคราะห์แล้วใช้ตัวนี้ได้นะครับ Platinum X แม่เหล็ก2ชั้นนะครับแม่เหล็ก140 2ชั้นตัวนี้นะครับรองรับกำลังวัตต์อยู่ที่500 วัตต์แม็กนะครับ200 วัตต์ RMS ซึ่งใส่ได้พอดีครับใส่ตู้ได้พอดีสำหรับยัดเข้าไปตู้ใหม่ใส่ได้พอดีนะครับก็คือใส่แทนกันได้นั่นแหละมันเป็นโครงหล่อเหมือนกันนะครับแต่โครงหล่อที่ไม่ใช่โครงหล่อแบบใหญ่โครงหล่อแบบไซส์เล็กนะครับสามารถที่ใส่ได้พอดีนะครับอันนี้วิเคราะห์และประเมินแล้วใส่แทนดอกซับตัวนี้ได้โอเคนี่คือการหาดอกซับตัวใหม่มาอัปเกรดนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับเสียงกลางตัวนี้ผมจะใช้เป็นดอกละ8โอห์มนะครับดอกละ8โอห์มเวลาเราต่อขนานกันมันจะได้4โอห์มพอดีนะครับทำให้ power amp ของเรามันขับได้พอดีลงตัวนะครับตัวนี้แม่เหล็กตูดค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็เป็นหน้ากากไม่ใช่หน้ากากผ้าแบบคาร์บอนครับกันน้ำด้วยผ้าคาร์บอนกันน้ำนะครับขอบนุ่มนะครับผมหน้ากากเหลืองแบบนี้สวยงามนะครับแหลมก็ยังเป็นของ2นิ้วเหมือนเดิม2นิ้วเบ้าเดิมนะครับใส่ของ HK นะครับที่มีหน้ากากป้องกัน
ดูมไทเทเนียมนะครับสีเงินตัวนี้จะรับกำลังวัตต์ได้ดีกว่าเดิมแล้วก็ทนกว่านะครับทนกว่าแบบธรรมดาที่เป็นดูมแบบนี้นะครับเพื่อนๆโอเคนะครับในส่วนของ power ผมจะใช้เป็นของตัวนี้ ZK ST21 400 วัตต์ลูกค้าบอกเอาเดิมๆก็พอพี่โอเคก็เดี๋ยวโมให้นิดหน่อยเดี๋ยวเพิ่มคาปาไปให้เปลี่ยนเป็น 10,000 ไมโครฟาราดแทนนะครับตัวนี้มัน6,000 หรือเปล่า 6,000 เป็น100 ไมโครฟาราด35 โวลต์นะครับเนาะลูกค้าไม่ต้องการโมเอาเดิมว่าเสียงแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่ตัวนี้อัปเกรดเป็นแบต 6S 6 แอมป์ไม่ใช่พี่ 6S 6 แอมป์เป็นของตัวเก่าอันนี้ 6S 15 แอมป์นะครับเปิดได้นานๆยาวๆนะครับ BMS อันนี้ปล่อยได้ที่ 25 แอมป์เลยนะครับไปพ่วงกับสเต็ปอัพ 1,200 วัตต์ลงตัวเป๊ะนะครับก็เบื้องต้นนะครับการจัดอุปกรณ์ก็จะประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยววันนี้ผมน่าจะทำเสร็จแหละส่วนคลิปเสียงเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะเดี๋ยวผมจะรีวิวคลิปเสียงอีกทีหลังจากอัปเกรด Modify เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับชุดนี้นะครับเพื่อนๆเนาะก็ถ้ามีประโยชน์นะครับเทคนิคทักษะการเขาเรียกอะไรการไปหาอุปกรณ์ไปอัปเกรดเองครับก็ถ้ามีประโยชน์กับเพื่อนๆก็ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามช่างคมพอฟิซิ่งให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่ว่าผมลงคลิปต่อไปเพื่อนๆจะได้เห็นเลยเพราะว่ามันจะเด้งแจ้งเตือนเพื่อนๆเลยว่าช่างคมลงคลิปต่อไปแล้วนะอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็ช่อง TikTok ที่ผมมีอยู่นะครับพิมพ์เข้าไปเลยว่าช่างคมพอฟิซิ่งค้นหาเจอผู้ติดตามก็ประมาณ 78,000 นะครับ 78,000 คนนะครับก็อันนี้เป็นช่องจริงนะครับผมส่วนข้อมูลการติดต่อช่างคมก็อยู่ที่หน้าวิดีโอฝั่งขวามือหรือซ้ายมือก็ดูกันได้เลยนะครับหรือในข้อมูลเพิ่มเติมนะครับส่วนใครต้องการที่จะซื้อสินค้าไอ้พวกนี้ที่ผมหาได้มาเนี่ยมันจะมีผลิตภัณฑ์อยู่หน้าวิดีโอแล้วก็กดเข้าไปที่เพิ่มเติมนะครับมันจะขึ้นด้านล่างจอนี่แหละก็ส่วนมากจะเป็นซื้อผ่านแอปส้มนะครับสามารถที่จะไปซื้อตามผมได้เลยผมติดตะกร้าให้เรียบร้อยแล้วเป็นร้านที่ดูดีแล้วก็เชื่อถือได้แล้วก็ส่งงานจริงได้ของแบบนี้เลยนะครับใครต้องการอุปกรณ์อัปเกรดแบบนี้ตามช่างคมแบบสิ่งอย่าลืมตีตะกร้าสินค้านะครับโอเคขอบคุณมากครับบ๊ายบายลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่